ใจจากเงินแต่ให้เบิ่งจากน้ำใจอย่าเบิ่งความฮักจากสิ่งของให้เบิ่งจากความเข้าใจที่มีต่อกันก่อนสิไปฮักคนอื่นฮักเจ้าของหลายๆฮู้จักเห็นแก่โตวแน่ก็ได้บางเทื่อโลกมันก็โหดร้ายจนเฮ็ดให้เฮาต้องสร้างเกราะป้องกันเจ้าของเกราะที่บ่แม่นกำแพงแต่เป็นเกราะที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขในแบบของเฮาสงบบ่วุ่นวายบ่เอาความรู้สึกไปทิ่มให้กับความแย่ๆเรื่องบางเรื่องอย่าเอาไปเว้าให้ไผฟังง่ายๆเพราะอย่าลืมว่าบางคนเขาก็อาจบ่ได้ยินดีกับเฮาปานใดฝึกเว้าให้น้อยเฮ็ดให้หลายผลของงานมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับการเว้าแต่ขึ้นอยู่กับความขยันความสำเร็จบ่ได้มีไว้ให้คนโอ้อวดเจ้าของแต่เป็นของคนที่บ่